บายบายแถวๆมุมถนนไม่ไกลเท่าไหร่วันนี้บิงจะเจออะไรนะอ่ะดูที่กล่องประกาศด้วยฟอบอ๋อเจอลูกโป่งแล้วนี่คงไม่ใช่มังฟอบนี่ไม่ใช่ลูกโป่งสักหน่อยลูกโป่งต้องใหญ่สิใช่สิตอนแรกๆลูกโป่งจะใบเล็กเราจะต้องทำก่อนจะให้เป็นลูกใหญ่ฟอบไม่จะได้เลยดูนะโอ้โหเดี๋ยวเราจะต้องมัดก่อนอุ๊ยฮะเราจะไปไหนเนี่ยอุ๊ยลูกโป่งหายไปไหนแล้วล่ะฟอบหืออ่ะฮะลูกโป่งตอบอีกทีได้ไหมฮะผมจะได้เก็บไว้ได้สิแต่ถ้าเธอรอให้ฉันมัดเสร็จก่อนมันก็จะไม่แฟบอีกนะเอ้าเอ๊ะโอ้เขาทักทายผมด้วยอืมถ้าอย่างนั้นวาดหน้าไหมอืมนี่แหมยิ้มสวยดีซะด้วยนะสวัสดีสวัสดีลูกโป่งเขาตอบกลับมาด้วยนะฮะค่อยๆนะบิงเดี๋ยวมันจะตุ้มเจ้าลูกโป่งเขาชอบนี่นะกู้กู้กู้ดึงเบาๆสิบิงจำได้ไหมมันอาจจะตุ้มก็ผมทำบ้างนะฮะถ้าคุณจะเล่นฮึบเบาๆฮึบดีกว่านะฮึบฮึบอ่าฮ่าฮึบฮึบฮึบโอ้โอ้โอ้ดึงฮึบอ่าฮ่าฮึบโอ้ดูดินะฟอบโอ้โอ้เบาๆสิปิงมันอาจจะแตกนะแล้วลูกป่องของผมล่ะเขาอาจจะไม่ชอบถูกเตะก็ได้นะบิงนี่ลงมาเถอะลูกป่องฉันจะไม่เตะนายแล้ว สวัสดีเจ้าลูกป่อง ดูสิฟอบผมนั่งทับลูกป่องได้ด้วยนะ จริงๆด้วยโอ้ลูกป่องคงไม่ชอบหรอกนะบิงเขาต้องชอบอยู่แล้วล่ะฮะโอ้โอ้บิงโอ้ไม่เป็นไรใช่ไหมบิงโอ้เสียงดังมากๆเลยแล้วลูกโป่งล่ะฮะอืมตอนเธอขี่ลูกโป่งแล้วเด้งมันก็เลยแตกนะโอ้นี่ไงนี่ไม่ใช่บอลลูนนี่นะอืมช่วยเป่าให้มันใหญ่ขึ้นอีกทีได้ไหมฮะไม่ได้หรอกบิงมันแตกแล้วน่ะแต่ผมอยากได้มันกลับมาโธ่เป็นไปไม่ได้หรอกนะบิงมันแตกแล้วและถ้าลูกโป่งแตกไปแล้วไม่ว่าเราจะเป่าแรงขนาดไหนมันก็จะไม่พองอีกแล้วผมเก็บเอาไว้ได้ไหมฮะได้สิเราไปหาที่เก็บดีๆกันดีกว่านะเธอจะได้ไม่ลืมเขาไงไว้ในกล่องความทรงจำไหมฮะเป็นความคิดที่ดีมากเลยฉันหยิบกล่องความทรงจำมาให้นะไม่ต้องห่วงนะเจ้าลูกโป่งเดี๋ยวฉันจะเก็บนายไว้ในกล่องความทรงจำนี่ไงโอ้ดูของที่อยู่ในกล่องความทรงจำนี้สิฮะมีรถสีดำด้วยแต่ล้อมันหลุดหายไปหมดแล้วปึ้นบายบายรถตัวนี้พอปีตี้เป็นหัวประกาศขายลานตอนนี้ลานใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วบายบายผักกาดแล้วนี่ก็คือปากกาเพนกวินที่มีสีตั้งหลายสีแต่ตอนนี้ไม่มีสีแล้วบายบายปากกาเพนกวิน
ให้ลูกโป่งอยู่ในนี้เลยนะและผมจะมาเยี่ยมเขาเมื่อไหร่ก็ได้ใช่แล้วบายบายลูกโป่งบายบายลูกโป่งวาดรูปลูกโป่งไหมเธอจะได้จำว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงจำได้ฮะผมจะวาดเขาตรงนี้ จะได้จำหน้าเขาได้เป็นยิ้มที่สวยมากๆเลยล่ะดูสิฟ็อบผมวาดรูปรถดำประกาศฮอปพิตตี้แล้วก็ประกาศแพนกวินและก็นี่ลูกโป่งเขาทำอะไรอยู่เหรอเขากำลังลอยขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปจะเอากล่องความทรงจำไปเก็บได้หรือยังบิงฮะดีมากเจ้ากระต่ายวันนี้ผมเจอลูกโป่งแล้วฟ็อบก็ช่วยเป่าให้ผมเล่นเอาลูกโป่งไปเล่นได้ตั้งหลายอย่างน่ะผมโดดเด้งดึงแต่เขาคงไม่ชอบเขาก็เลยเพราะลูกโป่งแตกแล้วมันจะพองไม่ได้อีกไม่ว่าเราจะเป่าแรงแค่ไหนก็ตามลูกโป่งก็เลยต้องไปอยู่ในกล่องความทรงจำถ้าเธอทำของสำคัญเสียลองเก็บไว้ในกล่องความทรงจำสิพวกเขาจะอยู่ในนั้นแล้วเธอก็จะได้ไม่ลืมของชิ้นนั้นบิงเขาชอบกล่องความทรงจำมากๆเลยบายบายตัวต่อณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนะวันนี้บิงกำลังสร้างหอคอยอยู่เธอจะต่ออะไรเหรอบิงหอคอยฮะให้สูงเท่าผมเลยสูงเท่าเธองั้นเหรอ ถ้างั้นเธอก็ต้องใช้ตัวต่ออีก สวัสดีฟล็อปสวัสดีโคโค่สวัสดีชาลีฉันมีปากกาด้ามใหม่เขียนแล้วมีประกายอยู่ในกระเป๋ามีครบทุกสีเลยฉันชอบสีม่วงมากจะหยิบให้ดูนะอะไรนะบิงตัวต่อน่ะโหฉันจำของพวกนี้ได้เป็นของฉันตอนเด็กๆนี่นาโอ้ขอเล่นด้วยนะแต่ฉันต้องใช้อันนี้สร้างหอคอยนะโถมีตัวต่อไม่พอสำหรับเล่นด้วยกันเหรอเอาไปเลยบิงต่อหอคอยเลยขอบคุณฮะฟ็อบฉันจะต่อไปสายรุ้งก็ต้องเริ่มด้วยสีม่วงสวยสดใสสีม่วงคือสีเปิดของฉันเลยมันเกือบจะสูงเท่าคุณแล้วนะฟ็อบมันเกือบจะสูงเท่าผมหรือยังยังหรอกเธอต้องต่อเพิ่มอีกแล้วก็สีครามมีสีม่วงและสีครามฟ้าและเขียวสีเหลืองงดงามนั่นแหละคือการเรียงของมันสีไร้เรียงเป็นรุ้งนี้เองนี่โอ้ว้าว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 หอคอยของเธอเริ่มเอียงไปมาแล้วนะตอนนี้สูงเท่าผมหรือยังเกือบจะสูงเท่าเธอแล้วน้ำเงินเขียวและเหลืองอย่ากัดชนะชาลีตัวต่อเขาไว้ใช้เล่นไม่เอาไว้กินเอาจ้ะเอ๋มันยังไม่ถึงเวลาของสีแดงนะสีแดงทับทิมนั้นต้องอยู่ท้ายสุดของสายรุ้งพี่ยังไม่ได้ต่อสีส้มเลยตะวันสีส้มแดงทับทิมสายรุ้งปรากฏเนื้อหัวเรานั่นแหละคือการเรื่องของมันสีไรเหลือเป็นรุ้งนี้เองสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินสีครามสีม่วงแล้วตอนนี้ล่ะฮะอีกแค่หนึ่งก้อนมันก็จะสูงเท่าๆเธอแล้วล่ะนะบิงอีกแค่หนึ่งก้อนทีนี้ก็เหลือแค่สีแดงทับทิมโอ้สีแดงหายไปไหนนั่นเนี่ยมันอยู่ที่ชาลีไงโอ้อย่ากัดเชือกนะชาลีตุ๊กตาบีบขอชนะชาลีนี่เอาตุ๊กตาบีบแลกกันฉันก็ต้องใช้สีแดงมาทำสายรุ้งนะฉันก็ต้องใช้ต่อหอคอยเหมือนกันเขาไม่ปล่อยหรอกคงไม่มีทางยอมคืนแล้วนอกจากจะทำให้เขาหัวเราะน่ะดูนี่สิชาลีนั่นแหละคือการเลี้ยงของมันสีไล่เลียนเป็นรุ่งนี้เองฮะแบบนี้ถึงจะหัวเราะชาลีปุ ชาลีก็ชอบเล่นจ๊ะเอ๋หรอกนะบิง
แต่ถ้าเธออยากจะได้ตัวต่อคืนก็ต้องทำให้เขาหัวเราะแบบเต็มที่สุดๆไปเลยรู้แล้วมีอย่างนึงที่ทำให้ชาลีหัวเราะได้ทุกทีดูนะชาลีชาลีดูโอ้ย่าแล้วโธ่หอคอยของฉันฉันยังต่อมันไม่เสร็จเลยนะมันเกือบจะสูงเท่าฉันแล้วด้วยแต่เธอทำมันพังแต่ได้ผลนะเราได้คืนมาแล้วและสายรุ้งของฉันก็เสร็จเรียบร้อยนี่บิงไม่ดีเลยเธอทำสายรุ้งของฉันพังฉันเลยต้องมาสร้างใหม่เลยนะพ่อนี่พวกเรามาเล่นตัวต่อนี้ด้วยกันนะไม่ใช่มาทะเลาะกันเมื่อกี้นี้หนูสร้างสายรุ้งอยู่ใช่และผมกำลังสร้างหัวคออยู่ใช่แล้วทำไมไม่ทำทั้งคู่เลยล่ะแต่เราจะทำทั้งสายรุ้งกับหอคอยไม่ได้นะฟอบเรามีตัวต่อไม่พอหรอกแน่ใจเหรอแล้วถ้าเราสร้างหอคอยใหม่ไปด้วยกันล่ะโอ้เราทำเป็นหอคอยสายรุ้งก็ได้นี่ความคิดดีนี่โคโค่นี่บิงว่าสีม่วงตรงนี้แล้วก็สีครามไว้ตรงนี้แล้วก็ตัวต่อของเธอบิงมันไม่ใช่หอคอยของผมนี่นะฟอบตอนนี้ยังไม่และน้ำเงินสีหวานสาดุ้งเลยรู้แล้วสีเขียวแล้วก็สีเหลืองสีเหลืองสีส้มสีส้มอีกชิ้นเดียวสีแดงนี่เป็นสายรุ้งที่สวยที่สุดเลยดูสิมีสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินสีครามแล้วก็สีม่วงดูสีฟ้าหอคอยนี้มันสูงเท่ากับผมเลย ดีแล้วล่ะนะเจ้ากระต่ายบิงเป็นหอคอยสายรุ้งที่สวยมากๆเลยแล้วนะโอ้โอ เขาอยากได้ตัวต่อสีแดงคืนน่ะ มาสิชาลีเรามาสร้างกันอีกรอบนะ ฉันต่อหอคอยแล้วมันก็สูงเกือบเท่าฉันเลยด้วยซึ่งก็สูงมากๆเลยนะแล้วโคโค่ก็มาทำมันพังฉันก็เลยโกรธมากฉันก็เลยทำสายลุงของเธอพังด้วยโคโค่ก็เลยโกรธมากต่อมาพวกเราก็มาต่อหอคอยสายลุงด้วยกันแล้วพวกเราก็ช่วยผลักมันล้ม แล้วมันก็สนุกมากฉันชอบต่อหอคอยของฉันนะแต่ว่าเล่นต่อหอคอยสายลุงกับโคโค่สนุกกว่าตั้งเยอะบิงเขาชอบเล่นด้วยกันมากๆเลยแล้วมาเล่นด้วยกันอีกเถอะนะเงาณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนะวันนี้บิงกำลังเล่นกับเงาของเขาอยู ไปไหนอ่ะผมไปหาก่อนนะไปสิอาฮ่าเจอแล้วฮะฟอบอาฮ่าเอ้าหายไปอีกแล้วถ้างั้นเราไปช่วยกันหาเขาดีไหมเจอแล้วอย่าให้เขาหนีไปนะบิงดูสิฮะฟอบนั่นเงาของฉันนี่และนั่นเงาของเธอเขาเล่นแบบท่าของผมด้วยใช่เงานี่เรียนแบบได้เก่งมากๆเลยแล้วนะสวัสดีเจ้าเงาตัวจิ๋วตอนนี้ไม่มีตัวจิ๋วแล้วนะเงาของผมก็สูงเหมือนกันฮึบเงาของฉันเล็กจิ๋วอีกแล้วล่ะของผมก็เล็กจิ๋วเหมือนกันวุ๊บวุ๊บแต่แทนวิ่งวิ่งแวบแวบมาเล่นอย่างเงินกันดีกว่าได้
จับ yeah! เราไหมล่ะคุณเป็นก่อนใช่ไหมฮะ yeah. แล้วคุณต้องไล่ผมแล้วกระโดดเหยียบเงาผมให้ได้ ฉันจะไล่เงาผมนายไล่จับเงาของฉันไม่ได้หรอกอสูรไล่เงาต้องจับฉันสิดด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 ดจะหนีไปไหนดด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 ดน่าคืออสูรไล่เงาตัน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 จับได้แล้วทีนี้ตาผมเป็นอสูรไล่เงาบ้างอ้าวอสูรไล่เงาจะเข้ามาจับตัวฉันไปแล้วเหรอเนี่ยข้ากำลังจะเข้าไปจับตัวเจ้าตัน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 เงาของคุณหายไปไหนแล้วอ๋อจริงๆด้วยอ้าวดูสิบิงโอ้นั่นเมฆฝนก้อนใหญ่เลยนี่นาโอ้มีเมฆแบบนี้แดดคงส่องไม่ถึงเราไปนะพวกเมฆฝนฉันจะเป่าทอไปให้หมดช่วยกันนะฮะฟอบก็ได้ฉันว่าคงไม่ได้ผลหรอกนะบิงตอนนี้ตาผมได้เป็นอสูรไล่เงาเลยนะฮะสงสัยว่าฝนจะตกแล้วล่ะบิงเร็วเข้าบิงไปหลบข้างในดีกว่าไม่ฮะผมอยากเล่นอสูรไล่เงาต่อฮะเร็วเข้าบ้านไม่ผมไม่อยากเข้าบ้านฮะเร็วสิไม่งั้นเปียกนะเดินๆๆๆๆไม่นะว้าวลองดูนั่นสิฟอบเงาของผมยังอยู่ด้านนอกเลยนะฮะแล้วมันคงจะทั้งเปียกและหนาวหมดแล้วด้วยเงาของเธอจะอยู่ใกล้เธอเสมอบิงถ้าอยู่ในบ้านมันจะอยู่ข้างนอกได้ยังไงล่ะไหนล่ะฮะเอ้าถ้าเธออยากจะหาเงาก็ต้องใช้แสงช่วยนะโอ้ไม่ใช่ของผมใช่ใช้แสงจากในนี้ก็พอถมเถดูสิฟอบเงาของคุณนี่อยู่ข้างหลังคุณไงสวัสดีอีกครั้งนะคุณเงาแล้วเงาของผมล่ะฮะฟอบนี่มาหากันผมอยากหาให้เจอจังเลยได้สิเงาของฉันเงาของฉันเงาของฉันอยู่ที่ไหนนะเงาของฉันบิงผมหาไม่เจอเลยฮะฟอบนี่อยู่ข้างหลังของเธอไงเงาของฉันอยู่ที่นี่ไงใช่แล้วล่ะเมื่อตัวเธอถูกแสงเธอก็จะเห็นเงาของเธอเองเย้ฮู้ฮู้ alright เจ้ากระต่ายบิ๊กสวัสดีฉันกับฟอบเล่นอสูรไล่จับเงากันล่ะแล้วก็สนุกมากแต่พอถึงตาฉันเป็นบ้างก็มีเมฆฝนก้อนใหญ่แล้วฝนก็ตกฉันเลยต้องทิ้งให้เงาตากฝนจนเปียกซึ่งฉันไม่ชอบเลยแต่ฟอบเอาไฟฉายมาแล้วพอตัวฉันโดนแสงไฟฉันก็เห็นเงาของฉันอีกครั้งเงาของเธอจะอยู่ข้างเธอไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนแต่ถ้าตัวเธอไม่โดนแสงเงาก็จะออกมาเล่นกับเธอไม่ได้นะบิงเขาชอบเล่นเงามากๆเลยและตอนนี้ตาผมเป็นนะ ของสำหรับล่าณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนักบิงกำลังทำของบางอย่างให้ซูล่าอยู่นี่ฮะอันนี้ของเธอนะบิงของผมเหรอฮะ
มาจากซูล่าเหรอฮะก็ลองเปิดดูสิจะได้รู้มาจากซูล่าจริงๆด้วยล่ะใช่แล้วมาจากซูล่าเขียนว่าให้บิงรักจากซูล่าผมชอบมากๆผมทำให้เธอมั่งได้ไหมฮะได้สิแล้วก็ค่อยเอาไปให้ซูล่าวันที่เราไปเล่นด้วยกันไงได้ฮะแล้วเราต้องใช้อะไรบ้างล่ะใช้การ์ดฮะสีชมพูซูล่าชอบสีชมพูสีเทียนด้วยเหรออืมแล้วก็ของตกแต่งไงฮะแล้วก็อย่าลืมกาวนะต้องเอาไว้ใช้ติดของเธอวาดรูปอะไรเหรอบิงพบพระและนี่คือซูล่าแล้วก็คาถาวิเศษสำหรับซูล่าซูล่าชอบนางฟ้าฮะเสร็จแล้วมีคาถาวิเศษด้วยซูล่าต้องชอบแน่ๆแล้วยังไงต่อล่ะโอ้รู้สิไงซูล่าชอบรถสีมากเธอมักจะใส่มันตกแต่งลูกของเธอตลอดความคิดดีนี่นะอ่ะนี่กาวแล้วก็ลูกสีแปะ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 ยังไงซูล่าต้องชอบแน่ๆต้องชอบสิอ้าวตอนนี้เรามีรูปวาดกับลวดสีแล้วอะไรอีกดีล่ะโอ้พาสต้าไงซูล่าชอบกินพาสต้าฮะได้สิแล้วซูล่าจะชอบพาสต้าผีเสื้อหรือว่าพาสต้าก้นหอยนะผีเสื้อดีกว่าซูล่าชอบผีเสื้อมากมากขอบคุณฮะฟอสจุดเทกาวอีกจะใจเย็นสิบิงเธอไม่ต้องใช้กาวเยอะขนาดนั้นหรอกนะแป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 ะโอ้โอ้กาวยังเปียกอยู่เลยบิงโอ้กาวมาไหลเลยเหรอฮะงั้นรีบวางลงก่อนให้มันแห้งกว่านี้อีกหน่อยนะทีนี้ลองใหม่สิแล้วพาสต้าจะติดไหมฮะติดสิแปะแปะติดแน่ๆนะพาสต้าซูล่าต้องชอบแน่ๆแล้วยังไงต่อล่ะโอ้ซูล่าชอบขนนกไหมชอบฮะขนนกมีสีเหลืองด้วยสีเหมือนเป็ดเลยฮะใช่อ่ะนี่สีเหลืองเทกาวอีกบีบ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 นี่ขนนกสำหรับฉันนี่ขนนกสำหรับซูล่าขนนกขนนกขนนกแปะเสร็จเป็นรูปที่น่ารักมากเลยบิงเสร็จหรือยังอ่ะฮะรอไปให้ซูล่าได้เลี้ยงฮะมันแห้งแล้วหรือยังนะแห้งพอได้แล้วไปกันเถอะเดี๋ยวก่อนนะฮะฟอบพวกเราลืมติดเพชรกันที่คาถาของซูล่าฮะจริงด้วยสิคาถาของซูล่าต้องมีเพชรด้วยลองหาดูสิ โอ้อันนี้ดีกว่าชอบเม็ดนี้มากแน่ๆเลยกาวหมดเกลี้ยงไม่มีแล้วเหรอฮะงั้นเราต้องใช้กาวอันใหม่นี่ไงกาวอันใหม่ขอบคุณนะฮะฟอบกาวไม่ยอมไหลออกมาเลยฮะฟอบอยากให้ฉันลองดูไหมล่ะไม่ฮะผมทำไม่ดีกว่าฮะโอ้ไม่นะกาวหกกระจายเต็มไปหมดเลยล่ะฮะเอาแย่เลยเลอะเต็มไปหมดเลยจริงๆโอ้ฟอบมันดูเละมากๆเลยฮะไม่มันไม่ได้เละหรอกนะบิงแค่กาวเยอะไปนี่ถ้าบีบกาวแรงเกินไปมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยซูล่าคงจะไม่ชอบมันแล้วล่ะฮะบางทีมันอาจจะยังไม่เสร็จหรอกนะบิงมีอย่างอื่นที่ซูล่าชอบอีกไหมเราจะได้ติดมันเพิ่มไงเธอชอบพวกกากเพชรเหมือนกันฮะใช่งั้นก็มาใส่กากเพชรเพิ่มกันได้
ไปกับเพชรโอ้ระวังนะบิงโอ้กากเพชรเยอะเลยเสร็จไหมเสร็จฮะดูสิฮะฟอสโอ้มันสวยมากๆเลยสุลาต้องชอบแน่ๆดีมากๆเลยเจ้ากระต่ายบิงนั่นรีบเอาไปให้สุลากันเถอะฮะได้เลยเธอเลิกทำการมาให้ฉันฉันก็เลยทำให้เธอด้วยและฉันก็ติดพาสต้าลวดไปแล้วก็เพชรกับขนนกด้วยนะเป็นของที่สุลาชอบทั้งหมดเลยแต่แล้วกรรมมันก็หกทำให้การเละหมดเลยฉันก็เลยเศร้ามากๆแล้วฉันก็เลยติดกับเพชรทับรอยกาวไปแล้วมันก็ดูดีขึ้นเยอะมากๆเลยถ้าเธอคิดว่ารูปของเธอมันดูเละบางทีมันอาจจะยังไม่เสร็จนะบิงเขาชอบตกแต่งการ์ดมากเลยแล้วฉันก็ชอบ มากๆเลยด้วยฮูลาฮูปณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนักบิงได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในวันนี้ปนปนโอ้สวัสดีบิงดูสิวันนี้ฉันมีอะไรสวัสดีโคโค่สวัสดีชาลีฮึบเอาไปเลยชาลีอะไรเหรอฮูลาฮูปชื่อฮอลลี่น่ะฉันใช้เต้นท่าต่างๆได้เยอะเลยดูนะบิงฮูลาฮูลาฮูลาโอ้ทำได้3รอบก็ยังดีแต่ที่บ้านฉันทำได้7รอบขอฉันลองได้ไหมได้ฉันทำให้ดูก่อนอื่นต้องยืนแบบนี้ได้จากนั้นก็หมุนห่วงไปแบบนี้นะฮือล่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 ะฉันบ้างฮือล่ะงั้นเออต้องเดินหน้าถอยหลังบิงนี่มันคือฮูลาฮูปนะไม่ใช่การเต้นรำในห่วงซะหน่อยหรือว่ามันคือห่วงกระโดดกันแน่กระโดดออกกระโดดเข้ากระโดดออกเหมือนห่วงนี่ยากนะดูอีกทีนะหนึ่งละสองละสามละสี่ละห้าละหกละเจ็ดละแปดตาฉันตาฉันสถิติใหม่เลยนะเนี่ยขอฉันลองบ้างนะอ่ะบิงฉันก็จะทำให้ได้8รอบเหมือนกันนะเดี๋ยวนะฉันต้องทำได้สิฉันต้องทำได้ใช่ต้องทำได้เอาละลองดูใหม่อีกทีนะโอ้ยากจังเลยนะฉันก็คิดว่ามันยากเหมือนกันฉันก็เลยต้องพยายามแล้วแล้วก็พยายามอีกถึงจะทำได้แบบนี้ตอนนี้ก็แค่ฮือล่ะฮือล่ะฮือล่ะโคโค่พูดถูกนะบิงพร้อมจะลองอีกทีหรือยังอยากกัดเชือกชาลีชาลีก็อยากจะเล่นฮูลาบ้างเหมือนกันขอโทษด้วยนะชาลีแต่เธอต้องหยุดให้ได้ก่อนที่จะเล่นฮูลาฮอลลี่ได้นะให้เขาคานไปก็ได้นี่คานลอดอุโมงค์ไปเลยชาลีนี่คือรถไฟของชาลีปุนปุนโอ้จ้าเอ๋ชาลีชอบมากเลยบีเขาคิดว่าเป็นอุโมงค์นะฮะโอ้ใช่ห่วงอุโมงค์ไงล่ะรู้แล้วล่ะโคโค่เรามาเล่นฮูลาด้วยกันดีกว่าใช่ฉันจะทำให้ดูว่าต้องทำยังไงฉันขยับพิธีแล้วนะทำอย่างฉันนะฮูลาฮูลาฮูลาพร้อมจะลองใหม่หรือยังบิงพร้อมฮะตอนนี้ผมรู้แล้วว่าจะทำไงฮะฟ็อปฮูลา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 โอ้แบบนั้นแล้วฮูลาฮูลาฮูลาโอ้ฉันทำได้สิฮูลาโอ้ฉันทำได้แล้วโอ้โหทำได้ไหมฮะฟ็อปอ๋อใช่ฉันเห็นแล้วบิงหนึ่งสองได้2รอบแล้วฉันเป็นคนสอนเธอเล่นฮูลาเองนะบิงฉันเล่นนะฮูลาฮูลาโอ้โหเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะบิงโถบิงโอ้โอ้โถดูซิว่าเธอทำอะไรกับฮอลลี่นะโอ้ไม่นะ
แย่จังเลยฉันรักห่วงฮาร์รี่มากๆเลยนะฉันขอโทษด้วยนะโคโค่ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำมันพังฉันก็รู้เธอไม่ได้ตั้งใจแต่มันคงพังไปแล้วล่ะฟอบน่าจะซ่อมได้นะคุณซ่อมได้ไหมฮะฟอบไหนดูสิโอ้ฉันคิดว่าฉันคงจะซ่อมอะไรไม่ได้มากนักหรอกนะบิงโธ่ฉันคงจะเต้นฮูลาต่อไปไม่ได้แล้วโอ้น่าเสียดายจังเลยโคโค่โอ้แต่ดูเหมือนว่าชาลียังเล่นเป็นห่วงอุโมงค์ได้อยู่นะให้ฉันลองดูไหมว่ามันยังกระโดดได้อยู่หรือเปล่ายังใช้ได้ยังใช้ฮอลลี่กระโดดได้อยู่โคโค่ต้องอย่างนี้สิกระโดดเข้ากระโดดออกลองดูสิโคโค่ก็ได้กระโดดเข้ากระโดดเข้ากระโดดออกฉันทำเร็วๆเลยก็ได้นะกระโดดได้เก่งมากๆเลยโคโค่แล้วแบบนี้ล่ะโอ้ฟอบมาเล่นกระโดดเชือกเลยกระโดดเก่งมากเลยฮะฟอบทำไมทุกคนไม่ลองเล่นดูล่ะเธอลองเล่นดูก่อนนะโคโค่ขอบใจบิงดีมากเลยเจ้ากระต่ายบิงกระโดดข้าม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 ฉันก็กระโดดข้ามเก่งเหมือนกันนะฉันชอบเล่นฮูลามากๆแต่ว่าชอบกระโดดข้ามห่วงมากกว่ากระโดดเข้าห่วงด้วยใช่ชาลีแล้วก็อุโมงค์ห่วงด้วยมาเลยชาลีเปิดตัวสวัสดีโคโค่มีห่วงฮอลลี่เอาไว้เต้นฮูลาฮูปเดี๋ยวเธอก็ต้องเต้นแบบนี้ฮูล่าฮูล่าฉันยากมากๆเลยฉันกับชาลีเลยหาวิธีเล่นใหม่ได้อีกตั้งเยอะเช่นกระโดดเข้าห่วงแล้วก็อุโมงค์ห่วงแต่แล้วฮอลลี่ก็เกิดหักและแม้แต่โคโค่ก็มาเต้นฮูล่าไม่ได้ฉันเสียใจมากๆแล้วพวกเราก็เลยต้องเอาไปเล่นเกมอย่างอื่นแทนแล้วมันก็มีวิธีที่เล่นได้อีกหลายวิธีที่เราจะใช้มาเล่นได้บิงเขาชอบเล่นฮูลาฮูปมากมากฮูลาฮูลาสระว่ายน้ำณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนักวันนี้บิงกำลังจะไปว่ายน้ำเล่นฮูลาฮูลาซูล่านี่ฉันเองสวัสดีจ้าใครรีบร้อนจะไปไหนเหรอฮะผมเองเราจะไปที่สระน้ำกันฮะมาแล้วซูล่าล็อบสวัสดีบิงฉันมีลูกบอลใหม่ฉันจะเอาไปเล่นตีน้ำในสระน้ำให้มันสุดๆเลยฉันมีแว่นดำน้ำโหดีจังเลยจ้ะบิงแล้วคุณล่ะฟล็อบคุณมีอะไรมีของปิกนิกน่ะอุ๊ยขอดูหน่อยได้ไหมคะได้สิโอ้น้ำผลไม้องุ่นแล้วก็ยังมีแซนด์วิชด้วยแล้วก็มีแครอทแท่งกับบิสกิตข้าวโอ๊ตด้วยฉันก็ทำเบเกิลแครอทไปให้นั่งกินปิกนิกกันที่สระน้ำด้วยนะขอบคุณอาม่ามีเบเกิลแครอทด้วยใส่ลงไปในรถเข็นก่อนน่าอร่อยจังขอบคุณนะอาม่าด้วยความยินดีเลยฟล็อปไปกันเถอะใช่ไปกันเลยรอเดี๋ยวก่อนสิที่สระว่ายน้ำมีคนเยอะมากมากอยู่ตลอดเวลานะดังนั้นพวกลิงจอมสนทั้งหลายต้องอยู่ในที่ที่เห็นฟล็อปตลอดและฟล็อปก็ต้องเห็นเธอด้วยได้ฮะมาไปกันเถอะรออีกเดี๋ยวนะแล้วก็ห้ามวิ่งในน้ำด้วยเข้าใจนะเข้าใจฮะเราเข้าไปกันเถอะบิงไปเลยไปเลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปโธ่อาม่าและที่สำคัญที่สุดก็คือห้ามฉี่ลงไปในน้ำเด็ดขาดฉี่เหรอไม่มีทางฉี่ลงไปในน้ำเด็ดขาดค่ะผมก็เหมือนกันฮะบายจ้าบายค่ะอาม่าบายค่ะอาม่าฉันชอบสระน้ำมากๆเลย
ไว้และพอเราไปถึงนะฉันจะโยนบอลลูกใหม่ของฉันลงในน้ำเลยล่ะฉันก็จะใส่แว่นดำน้ำโอ้ฉันใส่แว่นตั้งแต่ตอนนี้เลยดีกว่าเธอดูตลกมากบิงเหมือนหุ่นยนต์เลยเธอเป็นเสียงลุงเงินเลยล่ะโซล่าไม่ใช่ซะหน่อยตัวใหม่ด้วยแล้วก็ย่าคุณก็เป็นเสียงลุงเงินด้วยนะคะฟอสเราเข้าบิงเราเกือบจะถึงแล้วนะเร็วๆเข้าฟอสได้เร็วเข้าดูสิแปลว่าอะไรหรอคะฟรองอ๋อแปลว่าห้ามเอาบอลลงไปเล่นตีน้ำในสระนะซูล่าโธ่หนูก็อยากจะเอาบอลไปตีในน้ำนี่คะตุ้มตุ้มตุ้มก็ได้ฟอสแล้วอันนั้นล่ะฮะอ๋ออันนั้นฉันรู้ห้ามวิ่งในสระที่อัมม่าบอกเอาไว้ยังไงล่ะใช่แล้วดูรูปนั้นสิอัมอัมแล้วมันแปลว่าห้ามกินในสระน้ำแล้วของปิกนิกของเราล่ะฮะฟอบบิงเราไม่จำเป็นต้องปิกนิกกันในสระหรอกนะเราปิกนิกกันข้างๆสระก็ได้ใช่เธอคงจะไม่อยากให้เบเกิลแครอทของเธอต้องเปียกน้ำหรอกใช่ไหมแล้วอีกอย่างนะอาหารที่หกแล้วเธอก็จะทำให้น้ำแบ่เอาล่ะสรุปห้ามตีน้ำห้ามวิ่งเล่นและห้ามทำเสียงแหวะใช่หรือเปล่าอ๋อแล้วก็ห้ามฉี่ลงในสระด้วยนะเอาล่ะงั้นไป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 อ้าวอ้าวแล้วคนหายไปไหนหมดล่ะโอ้ดูสิฮะโอ้ยแย่แล้วโธ่ไม่นะน้ำหายไปไหนหมดเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่ได้เติมน้ำนะโธ่โธ่งั้นพวกเราก็เล่นน้ำกันไม่ได้นะสิคะเราคงทำอะไรไม่ได้เลยล่ะฉันรู้สึกจะใส่แว่นดำน้ำดำน้ำดูสักหน่อยแบบนี้ก็ไม่สนุกแล้วล่ะโอ้เธอแน่ใจเหรอวันนี้ถึงจะไม่มีน้ำให้เล่นแต่สระยังอยู่นะบิงเธอจะเดาะบอลในสระน้ำไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวน้ำกระจายหมดแต่ว่ามันไม่มีน้ำในสระนี่นะใช่ถ้าไม่มีน้ำมันก็ไม่กระเด็นหรอกจริงๆด้วยแล้วเราวิ่งได้ไหมฮะฟอบได้สิเพราะไม่มีน้ำเราก็คงไม่ลื่นล้มแล้วฮิวิบิงรับนะรับนะวิ่งถึงเวลาปิกนิกแล้วตอนนี้ไม่มีน้ำแล้วเราปิกนิกกันในสระได้ไหมคะรับรองว่าไม่อยู่แย่ความคิดดีนี่ซูล่าฉันชอบเล่นในสระที่ไม่มีน้ำจังเลยล่ะสนุกยิ่งกว่าเดิมอีกเนาะโชคดีนะที่เรามาวันที่ไม่มีน้ำเอาล่ะใครอยากกินแซนด์วิชบ้างอยากกินค่ะหนูเย่น่ากินจังมีเบเกอร์แครอทด้วยสวัสดีวันนี้ฉันขับซูล่าไปเล่นกันที่สระน้ำน่ะพวกเราตื่นเต้นกันมากฉันมีแว่นดำน้ำใหม่ด้วยแต่ว่าพอเราไปถึงก็ไม่มีน้ำอยู่ในสระเลยพวกเราเศร้ามากๆแต่ฟอบอกว่าพวกเรายังเล่นในสระน้ำได้และแถมพวกเรายังได้ปิกนิกกันในสระเลยด้วยล่ะถ้าเราทำในสิ่งที่เราอยากทำไม่ได้ลองทำในสิ่งที่ต่างออกไปสิบางทีมันอาจจะยิ่งดีกว่าด้วยบิงเขาชอบเล่นในสระน้ำที่ไม่มีน้ำมากๆเลยละแต่ก็ยังฉี่ลงในสระไม่ได้อยู่นะ ผ้าห่มณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนักวันนี้บิงกำลังยุ่งอยู่กลับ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 เอาละบิงหมดเวลาอาบน้ำแล้วครับใส่ชุดนอนแล้วนะครับแล้วอะไรต่อน่ะผ้าห่มผ้าห่มเหรอแน่ใจเหรอฉันนึกว่าต้องแปลงฟันต่อจากใส่ชุดนอนซะอีกนะผ้าห่มแค่ค
ขอกอดหน่อยเท่านั้นเองฮะอ๋อได้ฟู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 โอ้ผ้านุ่มจังเลยเหรอฮะใช่โอ้กลิ่นก็หอมหอมฮะใช่แล้วผมชอบผ้าห่มของผมมากมันนุ่มสดสดลองดูสิฮะฟอบโอ้ฟอบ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 ใช่มันนุ่มสุดสุดเลยล่ะนุ่มสุดสุดอาบน้ำแล้วฮะใส่ชุดนอนแล้วฮะผ้าห่มพร้อมแล้วฮะงั้นทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมล่ะแล้วอะไรต่อล่ะฮอปปี้ตี้วูชฮอปปี้ตี้วูชเหรอฮะเพราะว่าฮอปปี้ตี้ก็ต้องเตรียมตัวเข้านอนด้วยเหมือนกันงั้นเหรอดูสิเขาก็มีผ้าห่มด้วยเหมือนกันนะจริงๆด้วยผ้าคลุมของเขาก็คือผ้าห่มนุ่มจังเรียบร้อยแล้วฮอปปี้ตี้เธอซุกตัวลงไปในผ้าห่มได้เลยเธอกับฮอปปี้ตี้ไม่ได้ลืมอะไรไปหรอกเหรออฟัน ผมยังไม่ได้แปรงฟันเลยฮะฟอบถ้างั้นเธอกับฮอปปี้ตี้บินวิวไปที่ห้องน้ำแล้วก็แปรงฟันด้วยกันดีไหมได้ฮะฮึบฮอปปี้ตี้บิงอะไรฮะติดนี่ด้วยอ้าวโอ้ฮอปปี้ตี้ฟรีพร้อมไหมอุ๊ยอุ๊ยผมทำเองฮะไม่ต้องใช้เยอะแค่นิดเดียวก็มากพอบ้วนทิ้งบ้วนปากปิ้งดีมากเลยกระต่ายบิงคราวนี้ตาฮอปปี้ตี้บ้างแล้วเอาล่ะตุ๊ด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 ปิ้งดีฮอปปี้ตี้ฟันสะอาดมากเลยใช่อึ๊บอ้าวอ้าวอาบน้ำชุดนอนผ้าห่มกับผ้าคลุมฮอปปี้ตี้ก็เรียบร้อยแปรงฟันแล้วอะไรต่อผมต้องไปฉี่ฮะได้สิเรียบร้อยไหมฮะฮะฟอบฮะอะไรอ่ะผ้าห่มของผมเปียกหมดเลยฮะผ้าห่มยังไงก็เปียกได้อยู่แล้วช่วยทำให้แห้งได้ไหมฮะไม่ได้หรอกบิงผ้าห่มลงไปในชักโครกมามันสกปรกแล้วล่ะแต่ว่าผมต้องเอาผ้าห่มไปนอนด้วยนี่ฮะฉันรู้บิงแต่ตอนนี้เราต้องเอาผ้าห่มไปเข้าเครื่องซักผ้าก่อนนะไม่ฉันจะซักผ้าห่มระหว่างที่เธอหลับอยู่พรุ่งนี้เช้ามันก็จะสะอาดเอี่ยมและแห้งพอดีแต่ว่าผมจะต้องใช้ผ้าห่มด้วยนี่นะในเวลานอนนะฮะผมต้องซุกอยู่ใต้ผ้าห่มนี่รู้แล้วบิงจะใช้อะไรแทนดีนะบางทีฮอปปี้ตี้อาจจะอยากแบ่งผ้าห่มให้เธอก็ได้นะมันเล็กเกินไปนะฮะอ๋อเล็กจริงๆเป็นยังไงบ้างก็นิ่มดีฮะแล้วกลิ่นเป็นยังไงบ้างล่ะโอ้หอมมากเลยฮะฟอบแล้วมันดีไหมล่ะฮะมันก็ไม่ดีเท่าผ้าห่มของผมหรอกฮะแต่มันก็นุ่มดีเหมือนกันฮะนุ่มพอใช้นอนด้วยได้ไหมฮะแต่แค่คืนนี้เท่านั้นนะฮะแล้วผมขอผ้าห่มคืนพรุ่งนี้ได้ไหมฮะได้สิเอาล่ะถ้างั้นอาบน้ำฮะชุดนอนฮะฮอปปี้ตี้พร้อมแล้วฮะแปรงฟันฮะผ้าห่มพร้อมแล้วฮะมีอย่างอื่นอีกไหมนิทานได้เลยณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลนัก
ฮอปปี้ตี้กำลังจะเตรียมตัวเข้านอนนี่เรื่องของฮอปปี้ตี้นี่ฮะใช่แล้วบิงเรื่องของฮอปปี้ตี้กับเธอและผ้าห่มใช่แล้วล่ะโอ้สวัสดีฟอบเอาผ้าห่มมาทำเป็นผ้าคลุมให้ฉันจะได้บินไปกับพ่อพิตตี้แต่แล้วผ้าห่มก็เลยไปจุ่มในน้ำชักโครกจนเปียกมันเลยสกปรกมากๆเลยแหละฟอบก็เลยต้องเอาผ้าห่มของฉันไปซักในเครื่องซักผ้าฉันก็จ่อยไปเลยแล้วพ่อพิตตี้ก็แบ่งผ้าคลุมเขาให้ฉันถึงเราจะไม่มีผ้าห่มของเราสามารถหาผ้าอย่างอื่นห่มแทนตอนนอนได้บิงเขาชอบผ้าห่มมากมากเลยนุ่มแบบสุดๆเลยล่ะเยอะๆณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนักบิงกำลังเตรียมตัวจะอาบน้ำอยู่ฟองเรียนฮะไม่เห็นมีฟองสบู่เลยไม่ต้องห่วงหรอกบิงดูสิเรายังไม่ได้ใส่สบู่เหลวลงไปเลยต้องใช้กดสบู่รูปเป็ดนี่อ้าวสบู่เหลวขอผมเป็นคนกดได้ไหมฮะได้สิกดนิดเดียวก็พอนะอย่างนี้ขอผมกดได้ไหมฮะฟอบก็ได้อีกแค่ทีเดียวนะได้ฮะโอ้ไม่อย่าใส่เยอะสิบิงสบู่เหลวแค่นิดเดียวก็ทำให้เกิดฟองสบู่ได้เยอะแล้วแล้วฟองสบู่มันอยู่ไหนล่ะฮะฟอบโอ้ต้องรอหน่อยต้องใช้เวลากว่าจะเป็นฟองชอบให้มีฟองเยอะๆเยอะๆเลยฮะพอน้ำเต็มอ่างแล้วรับรองว่ามีฟองสบู่เยอะแน่เดี๋ยวก็เห็นระหว่างรอเราไปแปรงฟันกันดีกว่าฮะอย่าเปิดแรงนักสิบิงเกือบหมดเลยล่ะฮะเอาไปเอาล่ะทีนี้เราก็มาเช็ดน้ำกันดีไหมเอ้าฟอบจะสีฟันเลอะพื้นหมดเลยไหนล่ะบิงฮะอุ้ยผมเหยียบไปเต็มๆเลยฮะใช่บางทียาสีฟันก็บีบยากเหมือนกันนะฟองสบู่นี่เห็นจะเยอะเลยฮะแปรงได้แล้วไม่ต้องใช้เยอะแค่นิดเดียวก็พอแล้วไม่ต้องใช้เยอะแค่นิดเดียวก็พอแล้วนั่นแหละเอาละบ้วนทิ้งแล้วบ้วนปากเอ้าเสร็จแล้วนั้นเต็มเรื่องฮะฟอบโอ้ไหนดูสินี่ไงฟองสบู่เกือบเต็มแล้วงั้นไปเตรียมผ้าเช็ดตัวนุ่มๆกันดีกว่าคืนนี้เปียกแล้วก็เลอะยาสีฟันแล้วได้ฮะบิงไปละฮะเอาผืนนี้ดีไหมขออะไรฮอปปี้ตี้วูดได้ไหมฮะนะฮะฟอบอ๋อมันใช่ผืนนี้ไหมไม่ใช่ฮะฟอบนั่นมันสีเหลืองผ้าเช็ดตัวฮอปปี้ตี้วูดต้องสีแดงดูสิฮะอ๋อถ้างั้นผืนนี้ล่ะก็ไม่ใช่อยู่ดีฮะนั่นผืนสีเขียวต้องหากล่ะไม่ใช่สีแดงสักหน่อยโอ้ใช่ใช่เห็นแล้วอยู่ตรงนี้เองอ่ะผืนนี้ไงผมชอบฮอปปี้ตี้วูดมากฮะใช่แล้วฮอปปี้ตี้วูดเอาล่ะทีนี้ก็หยิบผืนนี้ได้นี่ไงล่ะเอาล่ะฮอปปี้ตี้โอ้ฟองสบู่ฟับดูสิฮะฟองสบู่เพียบเลยเป็นอ่างที่ฟองเยอะจริงๆเลยนี่อ๋อนี่เธอกดสบู่ไปกี่ครั้งน่ะบิงหนึ่งสองหลายครั้งเลยฮะ ใช่ท่าทางหลายครั้งจริงๆสบู่แล้วแค่นิดเดียวมันก็มีฟองเยอะแล้วนะบิงผมขอโทษนะฮะฟอบนี่ไม่ต้องคิดมากไม่ใช่เรื่องใหญ่น่ะดูสิว่าน้ำร้อนแค่ไหน
เฮฟอบคุณมีฟองสบู่ติดอยู่ได้ฮะโอ้โหจริงๆด้วยเอาละอุณหภูมิกำลังดีแต่ฟองเยอะไปหน่อยอ่ะแน่ใจนะบิงครับผมชอบฟองสบู่เอาเลยผมชอบฟองสบู่พึ่งนี้จังเลยฮะดีมากๆเธอจะนั่งอาบหรือเปล่าอ่ะผมนั่งไม่ได้นะฮะโอ้เธอไม่เป็นไรใช่ไหมฮะแต่ฟองมันเยอะจังเลยฮะอืมฟองเยอะจริงๆโอ้ฟองเลอะจมูกของผมแล้วล่ะฮะโอ้มีฟองเยอะเกินไปแล้วแหละเอาละมานี่มานี่งั้นออกมาจากอ่างก่อนนี่ขอบคุณฮะฟอบผมทำให้มีฟองเยอะเกินไปฮะใช่มีฟองเยอะเกินไปมากๆเลยอืมถ้างั้นเราทำให้ฟองบางส่วนหายไปดีไหมเธอจะได้กลับไปลงอ่างได้ยังไงฮะฟอบก็คือนี่ถือนี่เอาไว้ด้านบนฟองสบู่นะแล้วฉันก็จะได้เปิดน้ำเย็นใส่ลงไปฟอบฟองสบู่หายไปจริงๆด้วยฮะเพราะน้ำเย็นทำให้ฟองสบู่หายไปไงล่ะโอ้ฟองสบู่จังหายไปฟองไม่อยากขึ้นไปแล้วล่ะฮะมีฟองกำลังดีเลยฮะจริงๆด้วยผมกลับลงอ่างได้ยังฮะได้สิเร็วเข้าลงไปเลยฟองสบู่ใช่แล้วดีแล้วนะเจ้ากระต่ายบิงสวัสดีวันนี้ฟอบก็สบู่แล้วลงในอ่างแค่ครั้งเดียวแต่ว่าฉันอยากให้มีฟองสบู่เยอะๆเต็มไปหมดฉันก็เลยอยากกดเพิ่มลงไปอีกแล้วฉันคงกดเยอะเกินไปหน้าก็เลยมีฟองสบู่เต็มอ่างไปหมดเลยฉันนึกว่ามีฟองเยอะๆน่าจะดีแต่ว่าไม่ใช่หรอกฉันกับฟอบก็เลยทำให้ฟองสบู่เหลือแค่พอดีเท่านั้นแหละบางทีเราก็ไม่ต้องการอะไรที่เยอะเกินแค่นิดเดียวก็พอแล้วนะบิงเขาชอบอาบน้ำในอ่างมากๆฉันชอบฟองสบู่มากๆนอนค้างคืนณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนักบิงกับโคโค่มานอนค้างคืนด้วยกันเอ้าใส่ชุดนอนหรือยังแปลงฟันหรือยังแล้วอะไรต่อเล่นวัวต่อฮะแล้วเกมราตรีสวัสดิ์ล่ะฉันเล่นก่อนนอนทุกคืนเลยนะแล้วเกมราตรีสวัสดิ์เป็นยังไงหรอฉันเล่นวูดดีกว่าน่ากิจกรรมก่อนนอนของทุกคนไม่เหมือนกันเวลาไปนอนค้างคืนก็ต้องลองสลับทำกิจกรรมของคนอื่นดูบ้างสิงั้นเราเล่นวูดและเกมราตรีสวัสดิ์เลยก็ได้โอ้ใช่แล้วเกมราตรีสวัสดิ์เป็นยังไงหรอเดี๋ยวฉันเล่นให้ดูก่อนอื่นต้องมีหนูนางฟ้าสายรุ้งก่อนนี่หนูนางฟ้าสายรุ้งก็มาค้างด้วยเหมือนกันเหรอเนี่ยถ้าไม่มีหนูนางฟ้าสายรุ้งหนูนอนไม่หลับค่ะถ้าไม่มีฮอปพิตตี้ฉันก็นอนไม่หลับแนะนำพวกเขาหน่อยดีไหมสวัสดีฉันไวโอเลตฉันเป็นราชินีบรรดาหนูนางฟ้าสายรุ้งฉันรักทุกๆตัวเท่าๆกันหมดแต่เธอเป็นตัวที่ฉันรักที่สุดคุณครูฮอปพิตตี้สวัสดีฉันสกาเลตสวัสดีฉันฮอปพิตตี้สวัสดีฉันฮันนี่ฉันฮอปพิตตี้ฉันแอมเบอร์ฉันบรุ๊คและฉันสกายส่วนฉันเฟรนฉันฮอปพิตตี้วูชโอ้รอดูนะว่าแอมเบอร์ทำอะไรได้เธอต้องกดตรงนี้เอ๊ะฉันเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่าเดี๋ยวค่อยให้ดูตอนเราเข้านอนกันแล้วนี่ครบทุกตัวหรือยังโคโค่ค่ะเอาละได้เวลาวูชกันแล้วนี่รอเดี๋ยวก่อนสิเรายังไม่ได้เล่นเกมราตรีสวัสดิ์เลยพวกหนูนางฟ้าสายรุ้งน่ะจะต้องบอกราตรีสวัสดิ์กับทุกสิ่งในห้องก่อนนอนทำไมล่ะก็มันคือเกมราตรีสวัสดิ์ไงโถเอ้ยโอ้ก็ได้ราตรีสวัสดิ์นะตู้ลิ้นชักราตรีสวัสดิ์ตู้ลิ้นชักราตรีสวัสดิ์ตู้เสื้อผ้าราตรีสวัสดิ์ตู้เสื้อผ้าราตรีสวัสดิ์ผ้าม่านราตรีสวัสดิ์ผ้าม่านราตรีสวัสดิ์ของเล่นราตรีสวัสดิ์ไฟราตรีสวัสดิ์พร้อมราตรีสวัสดิ์หนังสือใช่ราตรีสวัสดิ์ของหมดทั้งห้องเลยเอาละได้เวลาเล่นวูชกันแล้วเธอต้องทำแบบนี้นะฮัลโหลพิตตี้วู
ฟิวฟิวฮอปปี้ตีฟิวงั้นเล่นเกมราตรีสวัสดิ์แล้วแล้วเล่นวูชแล้วแล้วอะไรต่อล่ะทำก่อนนอนค่ะทำทั้งคู่ได้มั้ยคะใช่ทำทั้งคู่เลยก็ดีนะงั้นจบราตรีสวัสดิ์ก่อนนะราตรีสวัสดิ์โคโค่ขอบใจบิงแต่ไม่ใช่จูบฉันหรอกจูบฮอปปิตี้กับหนูนางฟ้าสายรุ้งนงราตรีสวัสดิ์ฮอปปิตี้ตาคุณแล้วราตรีสวัสดิ์ฮอปปิตี้ตาคุณแล้วค่ะฟลับโอ้ราตรีสวัสดิ์ฮอปปิตี้ทีนี้เราก็จูบพวกหนูนางฟ้าสายรุ้งราตรีสวัสดิ์ไวโอเลตตาเธอบ้างแล้วบิงราตรีสวัสดิ์ไวโอเลตราตรีสวัสดิ์สกาเลตราตรีสวัสดิ์ฮันนี่ราตรีสวัสดิ์พวกหนูนางฟ้าบิงเธอยังไม่ได้ราตรีสวัสดิ์ทีละตัวเลยเรียบร้อยแล้วราตรีสวัสดิ์ทุกๆตัวเลยฟังนิทานได้หรือยังฮะได้สิงั้นขอหนูดื่มน้ำสักแก้วก่อนนอนได้ไหมคะฟลับเอาได้สิขึ้นไปนั่งรอบนเตียงก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวฉันจะไปเอาน้ำดื่มมาให้เองโอ้โอ้นี่เธอไปไหนสิบิงฉันจะตกเตียงอยู่แล้วนะถ้าเธอยืนเฉยเธอมีที่ตั้งเย็นนี้นะบิงโอ้ฉันอยากจะเปิดไฟนกคู่ของฉันไว้ด้วยนะเดี๋ยวปิดไฟก่อนสิฉันจะให้ดูพลังวิเศษของแอมเบอร์แต่ฉันจะต้องเปิดไฟนกคู่เอาไว้ด้วยนะเธอต้องชอบแน่นี่ถือไว้นะเอาละพร้อมไหมพร้อมคอยดูนะฉันไม่ชอบหรอกนะเป็นอะไรปิงมันมืดตื้อเลยรีบเปิดไฟเร็วเข้ารีบกดปุ่มสิทำไมในนี้ถึงมืดอย่างนี้ล่ะเนี่ยเพราะเขาทำให้มืดตื้อเลยเหรอฮะก็มันต้องทำให้มืดนะสิทำไมต้องทำให้มืดตื้อด้วยเหรอฮะฟ็อกก็ผมอยากจะเปิดไฟนกคู่ของผมด้วยเหรอฮะโคโค่ถ้าทำทั้งสองอย่างได้ไหมแต่ก็จะไม่เห็นสิคะว่าแอมเบอร์ทำอะไรได้บ้างอ๋อรู้แล้วถ้าเราปิดไฟมืดเธอก็จะเห็นมันได้ชัดขึ้นได้หรือเปล่านะบิงก็ได้ฮะแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะโอเคเธอเลยกลายเป็นสีส้มเลยนะเห็นไหมบอกแล้วว่าเธอต้องชอบนะบิงแอมเบอร์คือไฟตอนกลางคืนของฉันนกคู่นี่ก็เป็นไฟของฉันนะเป็นรูปนกคู่ฟอบฮะเราเปิดไฟไว้สองดวงได้ไหมฮะได้สิใครพร้อมที่จะฟังนิทานแล้วบ้างผมฮะค่ะเอาละกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วฮอปปิตี้บูชได้เจอหนูนางฟ้าชื่อว่าแอมเบอร์สวัสดีวันนี้โคโค่มานอนค้างที่บ้านฉันแล้วก็พาเพื่อนๆหนูนางฟ้าสายลุงมาเพียบเลยพวกเราก็เลยได้เล่นกันก่อนนอนฉันเล่นวูชกันแล้วก็ฟังนิทานก่อนนอนด้วยแต่โคโค่ก็ทำให้ห้องมืดตื้อฉันก็เลยกลัวน่ะแต่แล้วแอมเบอร์หนูน้องฟ้าก็ส่องแสงขึ้นมาและพวกเราก็ได้เปิดไฟของเราทั้งคู่ถ้ามีเพื่อนมานอนค้างที่บ้านของเธอนะเขาอาจจะมีกิจกรรมที่ไม่เหมือนเรานะพวกเราก็อาจจะลองสลับกันทำดูก็ได้นะบิงเขาชอบให้เพื่อนมานอนค้างมากเลยเธอจะเปิดไฟกลางคืนด้วยกันเลยก็ได้นะ เล่นดนตรีณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนักบิงกำลังจะได้เล่นดนตรีอุ๊ดบํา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 อุ๊ดอุ๊ดอุ๊ดบําบําบําอุ๊ดโอ้โหท่าทางทุกคนอยากจะส่งเสียงดังกันนะวันนี้เย้ถ้างั้นฟลอปว่าไงมาช่วยฉันทางนี้หน่อยได้ไหมได้สิอัมม่าเอาละมาล้อมวงกันเร็วไปล้อมวงกันแล้วทีนี้อู้เอาละ
ใครที่พร้อมจะเล่นดนตรีบ้างมาเล่นดนตรีขอพักก่อนฮะนี่พวกเสียงดังทั้งหลายนั่งลงก่อนสินั่งลงก่อนอ้าวค่อยดีขึ้นหน่อยเอาละหยิบของออกจากกล่องเลยฟลอปได้อันนี้ให้บิงโอ้สิอุ๊ยฉันชอบไซโลโฟนอันนี้มากเลยไซโลโฟนฉันชอบเวลาที่มันมีเสียงต่อไปใครอาม่าหนูค่ะผมค่ะชิ้นนี้ใช่สุล่าโอ้เทมโปลีนนี่ขอเล่นบ้างได้ไหมก็ได้ถ้าเธอให้ฉันเล่นไซโลโฟนนะก็ได้งั้นก็ได้และอันนี้ผมแล้วให้พันโดโอ้ยว้าวผมขออันนั้นได้มั้ยฮะอาม่าหนูด้วยค่ะมาๆต้องตาพันโดก่อนสิจ๊ะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจะได้แบ่งกันเล่นทุกคนนั่นแหละเอาละงั้นมาเล่นดนตรีกันตกลงถ้าอย่างนั้นลองแทมโบรีนไหมบิงชัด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 หนุ่มแทมโบรีนชัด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 ไงจ้าสาวไซโลโฟนนี่พ่อหนุ่มมือกลองว้าวชัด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 ดีมากงั้นมาแลกกันเออเอาอันนี้ไปแล้วฉันเอาอันนั้นได้เลยเอาละอ๋อขอบใจแล้วนี่ตาผมตีกองแล้วนี่ฮะแต่ลูกไซพวกนั้นก็เสียงเพราะดีนะบิงโธ่ฉันอยากจะตีกองนี่เครื่องดนตรีทุกอย่างเพราะหมดละบิงแล้วพอเล่นด้วยกันก็จะเป็นเพลงที่ไพเราะนะใช่เอาละเล่นพร้อมกันเลยเล่นพร้อมกันเลยโอ้โหเล่นพร้อมกันเลยเล่นพร้อมกันเลยเหมือนวงดนตรีเลยใช่โอ้จริงด้วยฟังดูเพราะไม่เบาเลยเอาล่ะถึงตาฉันบ้างแล้วซูล่ายังรอกนะบิงบิงบิงเขาทำพังนะเธอน่าจะรอดีๆขอดูหน่อยสิขอโทษนะซูล่าฉันไม่ได้ตั้งใจแต่ทำมันพังมันเป็นอุบัติเหตุนะฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะทำมันพังซ่อมได้ไหมคะอัมม่าไม่ได้สุล่าเราต้องเอากลับไปให้ร้านซ่อมงั้นวันนี้ก็อดตีกลองแล้วล่ะบิงตอนนี้ฉันเลยไม่มีกลองเอาไว้เล่นเลยนะเล่นนี่แทนดีมั้ยล่ะก็ได้ขอบใจนะบิงดีแล้วนะเจ้ากระต่ายบิงโอเคนะงั้นเล่นกันต่อค่ะอุ๊บอุ๊บอุ๊บตีกองไม่ได้แล้วล่ะฮะใช่แน่ใจเหรอบิงแล้วถ้าอันนี้ล่ะนี่มันคือกล่องนะฮะไม่ใช่กล่องสักหน่อยไม่เหรอกล่องจริงๆด้วยฮะเสียงเพราะซะด้วยผมมีกองใบใหญ่เล่นแล้วล่ะฮะใช่ตุ้ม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 โอ้บิงเอากล่องนั้นมาเป็นกลองฉันเล่นบ้างได้ไหมได้เล่นได้ทุกคนเลยล่ะฉันด้วยนะเอาเลยฮะอาม่าเล่นเลยฮะอาม่าโอ้โหโอ้โอ้บิงโอ้โหดีเราเล่นดนตรีกันเพราะมากเลยใช่แล้ว ว้า
ันนี้ฉันเล่นดนตรีกับซูล่าและแพนโดแต่แพนโดก็ได้เล่นกองที่ฉันอยากจะเล่นด้วยแล้วต่อไปเป็นตาซูล่าและฉันก็ต้องรออีกแล้วล่ะและฉันก็ไม่อยากจะรอฉันเลยเดินไปเอากองมาเลยหกล้มใส่มันแล้วมันก็แผลพังขาดไปเลยล่ะฉันเลยรู้สึกแย่มากๆฉันก็เลยบอกว่าขอโทษจากนั้นฉันก็ทำกองขึ้นมาซึ่งมันใหญ่พอสำหรับซูล่าและแพนโดและฉันเล่นพร้อมๆกันเลยบิงเขาชอบนั่งเล่นกล่องกลองมากๆเลยตุ้มตุ้มตุ้ม